สวัสดีครับมาดูรถ Suzuki Jimny คันนี้กันนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะส่งงานก็เลยมาทำคลิปให้ดูกันก่อนนะครับก็ที่ใส่ไปเพิ่มก็จะมีมัดกาดจาออสนะครับหรือบางคนล้อจาออสสีดำนะครับพร้อมขาแบบตรงรุ่นนะครับเดี๋ยวตัวเนี้ยต้องทำการแต่งบางคนนิดนึงนะครับเพื่อให้มันเข้ารูปกันนะครับแล้วก็มาชุดล้อแม็กยางนะครับล้อแม็กเนี่ยเป็นของเลนะครับเป็นโว๊กเอแลบตัวลิมิเต็ดตัวพิเศษนะครับเป็นสีเทาแล้วก็เป็นสเปเชียลสเปคนะครับสเปเชียลสเปคออเดอร์เนี่ยก็คือค่อนข้างจะใหญ่นะครับตัวนี้จะรู้สึกว่าจะเป็นลบ20นะครับแล้วก็ทำการยกช่วงล่างขึ้นมานะครับเดี๋ยวมาก่อนมากลับมาที่ยางก่อนนะครับยางเนี่ยเป็นของ BF Goodrich นะครับ225เลยนะครับอันนี้ใส่225 70 R16 นะครับก็ตัวนี้เป็นล้อฟอร์ดนะครับเป็นของแท้เลยครับเป็นล้อลิมิเต็ดเลยรู้สึกบ้านเราเนี่ยในเมืองไทยจะมีใส่แค่คันนี้คันเดียวนะครับแล้วก็จับคู่กับยาง BF ช่วงล่างเนี่ยยกขึ้นมาประมาณ1นิ้วนะครับด้วยช่วงล่างของ Casco Japan พร้อมสปริงนะครับแล้วก็ใส่ตัวปรับต่างๆในช่วงล่างไปด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์กันรอยจาออสตัวนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับมาต่อเนื่องกันเลยเนี่ยเดี๋ยวจะมาปิดท้ายกันนะครับที่ชุดไฟอันนี้ชุดไฟใส่ไปตั้งแต่คราวที่แล้วนะครับเอามาให้ดูกันอีกรอบหนึ่งชุดไฟหน้าตัวนี้จะเป็น IPF นะครับคันนี้จะเลือกใช้แบบดวงสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับให้มันดูมีมิติน่ารักขึ้นนะครับไม่ใหญ่นะครับแต่ใส่ถึง4ดวงเลยนะครับแล้วก็ใช้ตัวรีโมทนะครับควบคุมการทำงานของไฟนะครับก็มีสเต็ปได้นะครับเป็นสเต็ปได้สั่งจากรีโมทนะครับถ้าเป็นสวิตช์ธรรมดาก็ต้องหาสวิตช์หรือกล่องควบคุมนะครับตรงนี้เขาจะมีกล่องควบคุมมาให้เรียบร้อยเลยนะครับสามารถปรับโหมดได้2สเต็ปนะครับแบบติดตลอดแฟลต1แล้วก็เป็นแฟลต2นะครับนี่ครับใครที่หาตัวไฟ LED เจ๋งๆนะครับแบบกระทัดรัดดีๆทำงานดีๆเนี่ยลองดูตัวนี้นะครับลองดูลำแสงนะครับนี่ครับลำแสงเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะครับใครที่หาอยู่เนี่ยลองดูยี่ห้อแบรนด์นี้นะครับ IPF Japan นะครับครับก็เดี๋ยวในคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ